เป็นเวลาเกือบ400ปีในช่วงศตวรรษที่16ถึง19ที่ชาวแอฟริกันหลายล้านคนต้องถูกเกณฑ์ให้ไปเป็นทาสในอเมริกาเหนือรอนแรมข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกต้องทนทุกข์ทรมานถูกเพื่อนร่วมชาติและคนผิวขาวกระทำราวกับไม่ใช่มนุษย์และเสียชีวิตไปอย่างไร้ค่าเป็นจำนวนมากในเวลาต่อมาได้มีการเลิกทาสโดยเหล่าบรรพบุรุษของผู้ที่มีเชื้อสายแอฟริกันอเมริกันได้พยายามต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมและสิทธิที่สมควรได้รับและแม้เหตุการณ์จะผ่านมานานเกือบ200ปีแล้วแต่ความป่าเถื่อนที่ถูกกระทำในอดีตที่ผ่านมายังคงฝังรากลึกอยู่ในใจของลูกหลานและผู้ที่ได้รับรู้เรื่องราวสุดรันทดจวบจนทุกวันนี้คลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาไปย้อนรอยเส้นทางขาทาสสุดอัปยศข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปติดตามกันครับ1. จุดเริ่มต้นของการมีทาสคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักสำรวจชาวอิตาเลียนที่ได้รับการยกย่องจากยุโรปว่าเป็นผู้ค้นพบทวีปอเมริกาได้เดินทางในนามราชสำนักสเปนมายังเกาะในทะเลแคริบเบียนได้เป็นกลุ่มแรกเมื่อปี 1492 และอ้างสิทธิในดินแดนที่เพิ่งเดินทางมาถึงและในเวลาต่อมาชาวยุโรปชาติต่างๆจึงเริ่มเดินทางเข้ามายังทวีปอเมริกามากขึ้นและเข้าจับจองพื้นที่ต่างๆเพื่อสร้างอาณานิคมโดยสังหารชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่เดิมและบังคับกดขี่ให้ทำงานเป็นทาสทั้งการทำเหมืองขุดหาแร่มีค่าอย่างทองคำและทำงานในไร่เพื่อเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรอย่างไรก็ตามเมื่อชาวยุโรปชาติต่างๆเริ่มเข้ามาแสวงหาประโยชน์ในดินแดนแห่งใหม่มากขึ้นจำนวนแรงงานที่เป็นชนพื้นเมืองเริ่มไม่เพียงพอและนำไปสู่การนำเข้าแรงงานทาสจากทวีปแอฟริกา2. ชาวแอฟริกันถูกกวาดต้อนไปเป็นทาสหลังปี 1500 โปรตุเกสและสเปนเริ่มบุกเบิกการนำชาวแอฟริกันจากตะวันตกและตอนกลางของทวีปเช่นจากประเทศไนจีเรียกานาและคองโกในปัจจุบันเข้ามาเป็นแรงงานทาสในทวีปอเมริการาวปี 1560 เริ่มมีอาชีพนายหน้าค้าทาสอย่างจริงจังโดยเริ่มจากผู้ปกครองในแอฟริกาอาทิหัวหน้าชนเผ่าตกลงกับชาวยุโรปกวาดต้อนชาวบ้านทั้งชายหญิงและเด็กส่งขึ้นเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมาเป็นทาสพร้อมๆกับที่ชาวยุโรปเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานจับจองพื้นที่ในทวีปอเมริกาเริ่มทำไร่ฝ้ายอ้อยและยาสูบเพื่อนำผลผลิตที่ได้ส่งกลับไปประเทศแม่มีการตั้งบริษัทการค้าและกำหนดเส้นทางเดินเรืออย่างชัดเจนโดยสัดส่วนของชาวยุโรปต่อจำนวนทาสที่มาจากแอฟริกาในทวีปอเมริกานั้นอยู่ที่ประมาณ1:4แสดงให้เห็นถึงความต้องการแรงงานจำนวนมาก 3. จุดแวะพักสถานีก่อนส่งออกทาสก่อนที่จะส่งทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกบริเวณชายฝั่งของทวีปแอฟริกาจะมีจุดที่เป็นศูนย์กลางหลักของการค้าทาสเพื่อรวบรวมชาวแอฟริกาที่กวาดต้อนมาให้ได้ตามจำนวนที่ต้องการก่อนออกเดินทางเคปโคสต์แคสเทิลอาคารส่งยุโรปที่อยู่ใหญ่โตโอดโถงในประเทศกานาปัจจุบันเคยเป็นจุดศูนย์กลางการค้าทาสของอังกฤษมีจุดที่เรียกขานกันว่าเป็น Door of No Return ที่เมื่อทาสคนใดเดินผ่านลอดซุ้มประตูเข้าไปแล้วจะไม่ได้กลับออกมาภายในมีห้องใต้ดินขนาดใหญ่ที่สามารถกักขังทาสเพื่อรอการส่งมอบได้ถึง 1,000 คนโดยต้องอยู่ในสภาพที่เบียดเสียดยัดเยียดไม่ถูกสุขลักษณะมีการล่ามโซ่ที่ขาต่อกันเพื่อป้องกันการหลบหนีมีการเฆี่ยนตีทำร้ายร่างกายอย่างไร้ความปราณีรวมไปถึงเกาะบันส์ไอแลนด์ในประเทศเซียร่าลีโอนก็ยังปรากฏหลักฐานการเป็นจุดแวะพักของทาสในอดีตก่อนจะส่งไปทำหน้าที่เป็นแรงงานในการปลูกข้าวโดยเฉพาะเช่นเดียวกับเอลิมิน่าแคสเทิลที่ตั้งอยู่ในกานาก็เป็นศูนย์กลางการค้าทาสของชาวดัตช์ที่ทำหน้าที่เหมือนเคปโคสต์แคสเทิลแต่มีขนาดเล็กกว่า 4. Triangular Trade เส้นทางการค้าไตรภาคี3ทวีปในยุคนั้นมีการกำหนดเส้นทางการเดินเรือที่เดินทางต่อเนื่องกันใน3ทวีปโดยเริ่มต้นจากยุโรปไปยังแอฟริกาบนเรือจะบรรทุกสินค้าจากยุโรปแผ่นดินใหญ่เช่นอาวุธปืนเสื้อผ้าเหล็กและอาหารเพื่อนำไปแลกกับทาสจากแอฟริกาจากนั้นเรือจะมุ่งหน้าจากแอฟริกาไปยังอเมริกาโดยขนทาสเต็มลำอากาศในเรือร้อนอับชื้นไม่มีสุขอนามัยมีการใช้ความรุนแรงอาหารไม่เพียงพอและเกิดโรคระบาดเหล่าทาสได้รับความทุกข์ทรมานอย่างหนักและเป็นช่วงที่มีโอกาสเสียชีวิตสูงที่สุด
เมื่อเรือมาถึงอเมริกาทาสจะถูกแบ่งแยกคัดเกรดตามลักษณะทางกายภาพมีการตรวจดูสุขภาพช่องปากเบื้องต้นก่อนส่งไปประมูลมีการนำน้ำมันมาทาบนตัวเพื่อให้แลดูสุขภาพดีซึ่งจะทำให้ได้ราคาดีตามไปด้วยเส้นทางการค้าปิดท้ายก็คือการนำวัตถุดิบผลผลิตจากการทำไร่แร่ธาตุหรือทรัพยากรที่ได้จากอเมริกาเช่นยาสูบฝ้ายน้ำตาลขึ้นเรือและมุ่งหน้ากลับไปยังยุโรปรวมระยะเวลาการเดินทางการค้าไตรภาคี1รอบ3ทวีปจะอยู่ที่ 3-6 เดือนขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและกำลังของเรือ 5. สร้างความมั่งคั่งจากการค้ามนุษย์เมื่อนายเป็นเจ้าของทาสจ่ายเงินให้กับนายหน้าก็จะนำเอาทาสไปใช้แรงงานทั้งในฟาร์มในไร่ในงานด้านการเกษตรหรืออาจจะเป็นการใช้แรงงานในโรงงานสิ่งทอหรือผลิตสินค้าต่างๆตลอดจนการเป็นแรงงานในภาคการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคการขุดหาแร่ธาตุจากธรรมชาติโดยไม่มีการจ่ายค่าแรงให้กับทาสชาวแอฟริกันเป็นการลงทุนที่ได้กำไรอย่างเป็นกอบเป็นกำหลายคนต้องทำงานจนตายและถ้าหากทาสในสังกัดแต่งงานลูกหลานที่เกิดมาก็จะต้องเป็นทาสเหมือนกับพ่อแม่ของตนเช่นเดียวกับนายหน้าและผู้จัดหาทาสในแอฟริกาก็มีฐานะที่มั่งคั่งขึ้นจากการค้ามนุษย์ในขณะที่ท่าเรือหลายแห่งทั้งในยุโรปและแอฟริกาต่างก็ขยายตัวทางการค้าอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้เป็นเพียงแค่การขนถ่ายสินค้าแต่ยังนับเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าทาส 6. 12.5 ล้านคนต้องกลายเป็นทาสเป็นความอัปยศที่ดำเนินต่อเนื่องกันมาเกือบ4ศตวรรษคาดกันว่ามีชาวแอฟริกันถูกส่งมาเป็นทาสราว 12.5 ล้านคนโดยเกือบ2ล้านคนต้องเสียชีวิตระหว่างการเดินทางความเลวร้ายที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องถึงคราวสิ้นสุดลงเมื่อมีการเรียกร้องความยุติธรรมจากกลุ่มทาสและชาวอเมริกันเกิดสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกาในปี 1861 ถึง 1865 ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของระบบทาสอย่างเป็นทางการแต่ในทางปฏิบัติต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะเกิดความเป็นธรรมอย่างแท้จริงและเท่าเทียมกันในสังคมคนผิวสีมีสิทธิประโยชน์ต่างๆได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับคนผิวขาวอย่างไรก็ตามในปัจจุบันยังมีผู้ที่มีอคติหลงเหลืออยู่ไม่น้อยจึงทำให้เรายังสามารถพบเห็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเหยียดสีผิวให้เห็นกันอยู่ในสังคมอเมริกันสำหรับใครที่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วเจอปัญหานอนไม่หลับไม่สนิทเพราะความเครียดสะสมผมอยากให้ลองใช้ตัวช่วยที่ผมใช้เป็นประจำอย่าง Dip CBD เลยครับจริงๆแล้ว CBD นั้นไม่ได้แค่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับแต่ว่ายังช่วยให้หลับลึกขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลให้ร่างกายด้วยเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ผมพกติดตัวตลอดช่วงนี้เลยใครที่อยากลองใช้หรืออยากสนับสนุนผมสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยครับแค่แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ